การเลี้ยงปลาน้ำจืดสวยงามทำไมเราต้องใส่เกลือลงไปในน้ำที่ปลาอยู่ด้วยจะลองเค็มปลาหรือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้เกลือกับปลาน้ำจืดซึ่งแม้แต่ตัวจุกน้อยเองก็ยังเข้าใจผิดสวัสดีครับจุกน้อยชาแนลช่องสัพเพเหระคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ก๊อปปี้ได้สรุปนะครับแล้วก็รวบรวมมาจากเอกสารบทความเรื่องเกลือกับการรักษาปลาน้ำจืดโดยท่านนักสัตวแพทย์เฉพาะทางด้านปลาสวยงามท่านหนึ่งด้วยจรรยาบรรณของ YouTube Creator จึงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของท่านได้แอบเนียนก่อนอื่นก็มาดูในเรื่องชนิดของเกลือประเภทต่างๆกันก่อนนะครับว่าแบบไหนเหมาะสมกับการนำมาใช้กับปลาสวยงามน้ำจืดเกลือเนี่ยเป็นแร่ธาตุมีรสเค็มจ่อยส่วนใหญ่ประกอบด้วยโซเดียมคลอไรด์ก็แบ่งออกเป็นเกลือแบบเกล็ดหยาบแล้วก็เกล็ดละเอียดสำหรับเกลือที่เหมาะสมในการนำมาใช้กับปลาน้ำจืดก็คือเกลือสมุทรและเกลือสินเทาเกลือสมุทรหรือเกลือแกงเป็นผลึกเกลือที่ได้มาจากน้ำทะเลมีส่วนประกอบของโซเดียมคลอไรด์เป็นหลักและแน่นอนว่ารวมถึงไอโอดีนจากธรรมชาติก็ลองดูเกลือตัวนี้ครับที่ผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าถูกแยกสารไอโอดีนออกไปนี่ครับเกลือทะเล 100% ใช้บริโภคสำหรับผู้ที่ต้องการจำกัดปริมาณของไอโอดีนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีไอโอดีนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอโอดีนเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นต่อร่างกายของทั้งคนและสัตว์รวมถึงปลาน้ำจืดด้วยช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตแต่เกลือที่ไม่ควรนำมาใช้เนี่ยก็คือเกลือชนิดบริโภคเสริมไอโอดีนครับเน้นว่าเสริมไอโอดีนนะหรือ table salt หรือเกลือโต๊ะซึ่งปริมาณไอโอดีนเนี่ยจะสูงเกินความจำเป็นต่อปลาไอที่มากเกินควรก็สามารถส่งผลเป็นพิษต่อปลาได้เช่นกันครับรวมถึงยังมีสารป้องกันการจับตัวเป็นก้อนของเกลือก็คือสารโซเดียมเฟอโรไซยาไนด์ที่ก่อให้เกิดพิษกับปลาจึงควรหลีกเลี่ยงครับเกลืออีกชนิดที่สามารถนำมาใช้ได้อย่างปลอดภัยต่อใจต่อปลาก็คือเกลือสินเทาหรือเกลือบาดาลหรือหินเกลือได้จากการละลายคราบเกลือบนผิวดินจากแหล่งน้ำบาดาลเกลือชนิดนี้เนี่ยจะไม่มีธาตุไอโอดีนจากธรรมชาติเป็นส่วนประกอบเลยแม้แต่กระบี่เดียวนะจ๊ะสำหรับจุดประสงค์ในการใช้เกลือกับปลาน้ำจืดเกลือเกล็ดถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งในการป้องกันแล้วก็การรักษาโรคในปลาน้ำจืดเนื่องจากมีราคาถูกหาซื้อได้ง่ายแต่พวกเกลือที่วางขายตามข้างถนนเส้นทางมุ่งลงใต้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำครับเพราะดูสกปรกก็ลงทุนแพงขึ้นมาอีกนิดซื้อเกลือแบบนี้มาเนี่ยดูสะอาดตากว่าครับถุง1กิโลกรัม 15-20 บาทก็แล้วแต่ร้านค้าครับเกลือไม่ก่อให้เกิดความเป็นพิษต่อปลาโดยการวัดค่าความเค็ม salinity ใช้หน่วยในการวัดเป็น ppt part per thousand เช่นสมมุตินะครับสมมุติว่าสามารถวัดค่าความเค็มของน้ำได้เท่ากับ1 ppt ก็หมายความว่าในน้ำ1ลิตรจะมีเกลือละลายอยู่เท่ากับ1กรัมหรือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์สมมุติน้ำเค็ม 0.5% ก็หมายความว่าน้ำนั้น1ลิตรมีเกลือละลายอยู่5 ppt หรือ5กรัมนั่นเองครับซึ่งการทนทานต่อความเค็มของปลาน้ำจืดแต่ละสายพันธุ์ก็ย่อมแตกต่างกันไปอย่างปลาก้อยโคยนะครับหรือปลาสุภาพแล้วก็ปลาทองสามารถทนความเค็มได้ค่อนข้างสูงอาจได้ถึง 8-10 ppt แต่ที่ทั้งนั้นครับการใช้เกลือในความเข้มข้นที่เกิน5 ppt ขึ้นไปเราต้องเฝ้าสังเกตอาการของปลาโดยใกล้ชิดครับเพื่อนๆเลี้ยงปลาอะไรกันก็ต้องไปหาข้อมูลการทนต่อความเค็มของปลาแต่ละชนิดกันด้วยนะครับสำหรับในการใส่เกลือใส่ยาอะไรก็ตามที่ตวงแบบนี้นะครับไซลิงก์ต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมากครับหาซื้อได้ตามห้างร้านต่างๆร้านขายยาคนร้านค้าออนไลน์และยิ่งถ้ามีที่วัดค่าน้ำต่างๆรวมถึงค่าความเค็มของน้ำแบบนี้ร่วมด้วยก็จะดีมากๆครับก็จะมากล่าวถึงการใช้เกลือสำหรับป้องกันอาการป่วยต่างๆของน้องปลากันก่อนนะครับเกลือช่วยลดความเครียดที่เกิดกับปลาได้ด้วยการขนส่งปลาเคลื่อนย้ายปลาหรือการนำปลาเข้ามาใหม่หากไม่ได้ใส่เกลือความเครียดจะส่งผลให้ร่างกายของปลาตอบสนองการหลั่งกลุ่มฮอร์โมนแคทโคโลไมด์โอเคชื่อก็ตามแคปชั่นเลยนะครับออกมาในกระแสเลือด
ซึ่งเหนี่ยวนำให้เพิ่มการแลกเปลี่ยนออกซิเจนที่เหงือกทำให้มีการไหลเข้าของน้ำที่เหงือกปลาเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันปลาก็จะสูญเสียเกลือแร่ออกไปทางเหงือกแล้วก็ปัสสาวะเพิ่มขึ้นไตทำงานหนักในการขับน้ำส่วนเกินออกการเติมเกลือลงไปในน้ำมีส่วนช่วยลด osmotic gradient คืออะไรวะก็คือระหว่างภายในแล้วก็สิ่งแวดล้อมภายนอกตัวปลาจึงทำให้สมดุลเกลือแร่ในร่างกายของปลาเนี่ยกลับมาเป็นปกติจะพูดเร็วไปไหนเนี่ยคือคลิปมันยาวครับก็รักษาเวลานิดนึงนะครับก็เป็นการช่วยปรับสภาพร่างกายของปลารักษาความสมดุลของสารละลายแล้วก็น้ำในร่างกายปลาลดการสูญเสียพลังงานในร่างกายออกมาเพื่อนำมาใช้ในการรักษาสมดุลดังกล่าวรวมถึงช่วยลดความเครียดให้กับปลาการใช้เกลือในการลดความเครียดของปลาจะใช้เกลือปริมาณต่ำๆก็คือ1 ppm ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการใช้เกลือเพื่อการป้องกันการเกิดโรคของปลาน้ำจืดในระยะยาวสามารถใช้เกลือในปริมาณเพิ่มขึ้นอีกนิดคือ 1-2 ppm เค็มกำลังดีและในทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำก็ให้เติมเกลือลงไปให้ความเข้มข้นเท่าเดิมสมมติว่าเพื่อนๆใช้น้ำ100 ลิตรในการเลี้ยงปลาสมมติว่าเพื่อนๆใช้เกลือ2 ppm ก็เท่ากับว่าต้องใส่เกลือลงไป200 กรัมทีนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำไป 40% ก็เท่ากับต้องเติมน้ำใหม่ลงไป40 ลิตรก็เติมเกลือกลับลงไป80 กรัมโอเคเนาะง่ายๆเวลาจะใส่เกลือก็ให้ละลายในขันเล็กๆก่อนนะครับแล้วจึงค่อยๆเติมลงไปในน้ำที่ปลาอยู่จะแบ่งเทหลายๆส่วนหรือเทหวานลงไปให้ทั่วในทีเดียวผมว่าไม่ค่อยมีหมายความครับเอาที่เพื่อนๆสบายใจเลยครับแต่ไม่ควรใส่เกลือเม็ดๆตุ่มลงไปในน้ำเพราะเวลาที่เกลือละลายน้ำส่วนที่ใกล้เกลือจะมีความเข้มข้นของเกลือมากๆถ้าปลาว่ายไปโดนเนี่ยอาจโดนเกลือเบรนได้ครับส่วนการคำนวณปริมาณน้ำที่เพื่อนๆใช้เลี้ยงเป็นลิตรรวมถึงการเทียบบัญญัติไตรยางค์ในการเติมยาเติมเกลือเนี่ยผมอธิบายไว้ละเอียดพร้อมตัวอย่างใน EP ที่41เรื่องกำจัดปรสิตปลา3ผมก็แปะลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนดูคลิปนี้จบตามกลับไปดูได้นะนักเรียนก็เอาเท่านี้ก่อนละกันเนาะนักเรียนเริ่มง่วงเริ่มไม่ค่อยตั้งใจฟังเริ่มปิดคลิปกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อเรื่องเกลือว่าเกี่ยวข้องกับไนไตรท์หรือใช้รักษาโรคต่างๆของปลาได้อย่างไรใน EP ต่อๆไปแล้วกันเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดขอบคุณที่รับชมจุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม